อยากให้เบิ่งบรรยากาศฝนตกครับพายุเข้าฝนตกตลอดเลยครับมื้อนี้ยังบ่มีท่าที่ว่าสิหยุดเลยครับฝนมาลมกับมาครับนี่ครับโอ้ยฟังเสียงเอาละครับนี่ครับบรรยากาศโอ้ยลมกับมาครับนี่ลมกับมาเป็นระยะอยู่ครับฝนกับมาเรื่อยๆครับ